สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคย S9L เดินทางมาถึงพาร์ทที่ 5 แล้วกับเรื่องราวของอดีต The Black Commander เส้นทางแห่งอคติกับเรื่องราวที่พวกเราจะไปตามไล่ล่าพระเจ้าอย่างบาทาซ่าที่ได้รับพลังมาจากมหามังกรไพมอร์เดียสเพื่อจะนำไปกำจัดคาร์คาทอริกเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเชิญรับชมได้เลยครับเนื้อหาในต่อไปนี้มีสปอยใครต้องการเล่นเองเข้าใจเองด้วยตัวเองกรุณาปิดคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่อยกลับมาดูย้อนหลังอีกทีนะครับสำหรับที่ใครไม่อยากพลาดเนื้อหาในตอนต่อไปอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยหรือใครชอบวิดีโอก็กดไลค์ไว้ด้วยใครไม่ชอบวิดีโอก็กดดิสไลค์แล้วก็เสนอความเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับในเรื่องราวตอนที่แล้วตัวของนายที่ได้สร้างอุปกรณ์สำหรับการสังหารมหามังกร2 ตัวพร้อมกันแต่ก็โดนขโมยไปโดยตัวของพันธะเองที่นำไปใช้ในการดูดพลังแทนเขามีเป้าหมายที่จะกำจัดมหามังกรทุกตัวในทีเดียวนี้ประกอบกับตัวของไทมี่ได้ตั้งทฤษฎีไว้แล้วว่าการตายลงของมหามังกรจะทำให้กระแสเลวร้ายปั่นป่วนนำไปสู่หายนะได้กลุ่มดราก้อนวอชอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้แน่ชัดว่าจะฆ่าพวกมันดีหรือไม่แต่เราก็ไม่ควรให้คนอื่นตกมือก่อนที่จะสรุปทฤษฎีนี้เช่นกันเราจึงต้องตามตัววาทาซ่าไปที่ข้ามเขตไปถึงทะเลทรายในแดนอินโดนีเซียเรียบร้อยแล้วณทิสตันดิเซอร์นั่นเองเราได้ขอความช่วยเหลือจากคุณหญิงเกลวุฒิสภาของเมืองอารานันอาจัดการสนับสนุนเรือเหาะไปยังอีโลนาการมาถึงที่ล่าช้าจนพวกเราเดอะฟอสเหล่าผู้รับใช้แห่งเพลิงที่สละตัวตนให้เป็นเพียงเปลวเพลิงให้กับตัวของบาทาซ่าสั่งการเองของผู้คนในดินแดนทิสตันดิเซอร์เสนอให้เราไปเป็นพวกด้วยในการปราบซ้อนจับชาวบ้านเป็นตัวประกันและขู่ฆ่าแทนน่าจะง่ายกว่านะถ้าจะชนแบบนี้นะเราก็ชวนชาวบ้านให้อพยพไปที่เมืองแอมนูนแทนแต่ว่าเราดันเข้าเมืองไม่ได้ติดอยู่ที่ด่านหน้าแทสเมียที่เป็นทูตจากฝั่งไคท่าเนี่ยก็เลยช่วยคุยให้เราในฐานะที่เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ร่วมกันรวมถึงมีอารยธรรมและวัฒนธรรมมารวมกันมาเป็นเวลานานนะจึงหมดปัญหาเรียบร้อยแน่นอนว่าเธอยังคงหวาดผวาที่จะต้องเผชิญหน้ากับพระเจ้าแต่ด้วยความตั้งมั่นและการเติบโตของเธอจะทำให้เธอพร้อมสำหรับเรื่องภายหน้าเช่นกันผมว่าจริงๆแล้วแค่เธออยากจะแก้แค้นให้แฟนสาวเธอเลยคนดูแลเมืองอย่างราฮิบก็จะให้เราไปถามคนแถวนี้ดูว่ามีใครมีเบาะแสเกี่ยวกับวาทาซ่าบ้างเราจะไปเจอเบาะแสตัวของคาสิโนคนดูแลคาสิโนที่มีนามว่าซาลัมเบอร์เขามีข้อมูลแต่แทนที่เราจะได้ข้อมูลมาเลยเนี่ยนั้นต้องมาทำเควสก็อย่างเป็นจัดการตัวของกลุ่มมอร์เรนแคสเซสกลุ่มทหารกบฏที่ทรยศควีนนาเฮียแห่งราชวงศ์ไพรเมวอลแล้วไปช่วยเหลือทรราชอย่างพาราวาโจโกดิชผู้จัดการเวทแห่งความตายซึ่งหลังจากการช่วยมาเสร็จเนี่ยเขาก็จะพยายามช่วยเราหาข้อมูลใดๆที่เกี่ยวข้องกับบาทาซ่าแล้วก็คอยแจ้งเราเสมอด้วยในเขตแดนหนึ่งที่มีตัวของคนอพยพที่ล้นจนต้องไปตั้งแคมป์ข้างนอกขาดแคลนอาหารทรัพยากรแล้วก็ยาด้วยแถมยังมีพวกฟอสแอบมาโจมตีชาวบ้านแถวนี้อีกซึ่งมันก็จะมีความเชื่อปริศนาโผล่มาตัวของชาวบ้านแถวนั้นเลยพึมพำสรรเสริญต่อตัวของราชลูกมังกรตัวแรกของปิดเอ๊ะไม่ใช่อารีนเหรอแต่ก่อนจะไปทำอะไรต่อได้พวกฟอสได้ล้อมเมืองจะจู่โจมเมืองแอมนูนในเร็วๆนี้ซึ่งมีคนจากสองฝั่งที่พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกับตัวของกองกำลังที่แอมนูนแล้วก็คนที่อพยพด้วยมีอยู่2 กลุ่มคือกลุ่มซันสเตียทหารผู้พิทักษ์แห่งเอโรนาและเหล่านักบวชพ่อเมียแต่พวกเขาเป็นพวกที่ต่อต้านกับโจโกจนทำให้จำนวนนั้นเหลือน้อยแล้วก็บาดเจ็บกันอยู่ในกลุ่มหนึ่งก็คือโจโกเนี่ยแหละเลยมายื่นข้อเสนอว่าจะช่วยเมืองนี้หรือจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่พวกเขาจะต้องยืนยันด้วยตัวเองตัวเลือกทั้งหมดเนี่ยมันก็มีดีแล้วก็มีแย่เพราะกลุ่มอพยพเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีทหารเอาคนที่บาดเจ็บมาเนี่ยกินทรัพยากรแล้วก็ยาเพิ่มหรือจะเอาพวกทรราชผีที่มาเป็นพวกกับคนธรรมดาก็ประวัติเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในฐานะทรราชจอมดอกกระล้างของประชาชนทั่วนะซึ่งหัวหน้าเมืองก็จะขอให้เราช่วยตัดสินใจทุกช้อยจะสามารถช่วยเหลือเมืองแอมนูนได้เสมอแต่ด้วยในวิธีการที่แตกต่างกันไปรับกรรมที่แตกต่างกันด้วยแต่โดยรวมแล้วเมืองจะปลอดภัยและหาเบาะแสต่อได้ซึ่งตัวของซาลัมบาเนี่ยก็จะมาบอกว่าตัวของสายของเขารู้ว่าตัวของบาทาซ่าไม่ได้ตามไล่ล่าคาร์บอนอริกอยู่แต่ล่าวาสพวกเขาได้ตั้งแคมป์กันเพื่อทำสงครามในไม่ไกลในเร็วๆนี้ด้วยเราเลยจะไปสำรวจหาเบาะแสเพิ่มเติมจนได้จะไปบรรจบและเผชิญหน้าพบกับตัวของวาสเองที่กำลังโดนตัวของบาทาซ่าจับไว้ตัวของเราที่จะเข้าไปช่วยเนี่ยก็สู้ไม่ไหว
พลังมันต่างเกินไปเราเป็นแค่สิ่งมีชีวิตทั่วไปเราไม่ใช่พระเจ้าที่เพิ่งดูดพลังจากมังกรมานะกำลังจะถูกสังหารแล้วแต่ว่าวาเดินกระดิ้นหลุดมาได้แล้วก็รับแทนเลยสละชีวิตแทนเราไปส่วนบาทาซ่านั้นก็โดนแรงระเบิดมหาศาลที่เกิดจากตัวของวาสที่ได้สร้างขึ้นหลังจากที่ตัวของเขาตายไปเราก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าเขาจะเอาวาสทำอะไรเพราะตอนแรกที่เรามาเจอเขาเนี่ยเขาจับวาสเอาไว้มาเด็ดขาว่าแถมเรียกลิบร้องว่าสหายแล้วก็ขอบคุณเขาด้วยนะนี่ลงไปทำอะไรมาเนี่ยลุงชาที่เพิ่งนึกได้ว่าตอนที่ติดอยู่ในเดอะมิสเนี่ยโซฟาตินดาบประจำตัวของตัวเองที่มันเพิ่มมอดเนี่ยได้ใช้แก่ปริศนาที่โดนตึงล่ามด้วยโซ่เนี่ยช่วยบอกวิธีการคืนพลังให้กับมันแต่ลุงก็เลยไปช่วยปลดปล่อยเขาออกมาจากเดอะมิสด้วยตัวหายนะเลยนะเนี่ยลุงชาตัวนี้เนี่ยบาตาซ่าที่เคยโดนผนึกไปโดยพวกเดอะซิกที่ตอนนี้ก็มีแค่5 องค์หลุดออกมาได้ตัวของวาสที่สลายไปก็ยังคงทิ้งตัวของคริสตัลในรูปแบบเดียวกับที่เคยเห็นในถ้ำคริสตัลของกรีนด้วยแถมมีเสียงความทรงจำของเขาเป็นการที่พูดเกี่ยวกับอาวุธที่อยู่ในสถานที่ลับในขณะเดียวกันตัวของออลีนที่อยู่ในห่างไกลในทาเรียก็จะเริ่มโบกเวกโวยวายเป็นพิเศษหลังจากที่วาสตายไปจากการที่ตัวของไทมิติดต่อมาหาเราซึ่งการที่เราจะไปเก็บข้อมูลแล้วก็ความทรงจำเนี่ยจะทำให้เรารู้ชัดเจนเลยว่ากรีนเนี่ยมีลูก2 ตัวคนแรกคือพี่ชายอย่างวาสที่เกิดในเอโรนากับออลีนที่เกิดในมากุมาเขาลำพึงลำพันเกี่ยวกับคำทำนายของเขาทั้งคู่และเฝ้ารอจะได้เจอหน้ากัน Have enjoyed the company in the desert skies. She'll never know her brother. ฟังจากผมอาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะแต่ตอนได้ยินเขาพูดแบบนี้เองเนี่ยจี๊ดเลยรับรู้ว่าพี่ที่หายสาบสูญไปตั้งแต่เด็กเนี่ยยังอยู่แต่ก็ตายในเวลาไม่ต่อมาไม่ได้เจอหน้ากันเลยเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าสถานที่ลับที่วาสหมายถึงเนี่ยมันคือที่ไหนก็เลยต้องตามหาคริสตัลความทรงจำเพิ่มพร้อมกับลุงดิดล็อกที่เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าตอนที่กรีนนำเดสตินีเอไปต่อกรกับคาคาทอรินเนี่ยพวกเขาต้องใช้อาวุธโลหิตมังกรอย่างดราก้อนบัตสเปียร์ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่บาทาซ่ากำลังตามหาแน่ๆเลยประกอบกับที่เราจะเห็นพวกฟอสเก็บพวกคริสตัลแบร์มาตุนเยอะกว่าปกติจะโถลุงมันไม่บอกเลยวันนี้ซึ่งเราก็จะเจอทางเข้าของทางที่ลับแล้วก็เจอกับดราก้อนบัตสเปียร์ได้ในที่สุดแต่เราจะทำลายทิ้งไปไม่งั้นบาทาซ่ามันจะได้เอาไปใช้ในการสังหารมังกรแทนจากการลองชั่งน้ำหนักดูแล้วนะแต่การจะเอาชนะบาทาซ่าได้เราจำเป็นต้องใช้องค์ความรู้ของคนที่เคยกำลังเขาให้ได้ก่อนจากเราเดอะซิงแคสเมียเลยเสนอว่าที่สุสานราชวงศ์พาราโวลเนี่ยที่เคยเป็นประตูสู่เดอะมิดแน่นอนว่าสุสานนั้นมันก็ต้องมีผีเฝ้าประตูที่ขวางทางเราไม่ให้เราเข้าไปแต่เราก็จะเอาชนะผ่านทางมาได้เช่นกันจะถามหาเหตุผลนะครับว่าทำไมเราต่อกรกับผีด้วยอาวุธธรรมดาได้เพราะตอนเราสู้กับผีที่แอสคาลอนมันก็มีเหตุผลรองรับเช่นกันครับจนเรามาเจอตัวของหอสมุดของคอเมียรวมถึงตัวเธอที่ยังอยู่ด้วยเราได้สนทนากับเธอเกี่ยวกับเรื่องที่ถ้าเทพจะสู้กับมังกรในทีเรียเนี่ยเพื่อปกป้องตัวของทีเรียไว้มันจะกลายเป็นว่าทีเรียจะพังพินาศแทนพวกเขาเลยละทิ้งทีเรียไปการปกป้องทีเรียเนี่ยเลยกลายเป็นหน้าที่ของพวกเราเองบาทาซ่าไม่ได้เห็นด้วยเลยขัดขืนเลยโดนกักขังในเดอะมิดในที่สุดและจนกระทั่งลุงชาตัวหนึ่งไปช่วยปล่อยเขาออกมาเฮ้ยรู้แล้วว่าผีระยะยำเยอะได้ไหมไม่โคเมที่ปฏิเสธที่จะให้ความช่วยเหลือและกำลังจะตามพวกก๊อตทนคงหนึ่งไปด้วยก็เลยให้คำใบ้ในการตามหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเอโรนาแทนซึ่งตัวของพวกเราก็เลยแยกย้ายไปหาของนั้นอีกครั้งแทนจนเราไปเจอสถานที่ของเราเอ็กซอลที่ดูแลวาสที่เกิดที่นี่อย่างเคโชเมืองโบราณที่ฝังอยู่ในทรายเราพบว่าตัวของบาตาซ่าเนี่ยก็จับพวกดีเอ็กซอลไปใช้งานแล้วก็หลอมรวมกลายเป็นเหล่าเดอะฟอสของเขาด้วยถ้าเราจะเอาชนะมหามังกรและช่วยทีเรียได้เนี่ยกรินมีอีกหนึ่งคำทำนายหนึ่งเลยคือเราต้องหามังกรตัวใหม่ที่เป็นมิตรกับพวกเราขึ้นมาทดแทนมหามังกรแบบปัจจุบันที่เป็นอันตรายต่อพวกเราทุกคนแต่พบว่าเลือดของมังกรคริสตัลนั่นแหละคือจุดอ่อนหลักของคาทอริซึ่งนั่นก็รวมถึงออรีนด้วยและนั่นเราจึงต้องไปรวมตัวกับไปหาเธอเดี๋ยวนี้เลยแต่ก่อนเราจะกลับเนี่ยระหว่างรอเรือออกมันกลายเป็นว่าบาตาซ่าเนี่ยดักรอเราแทนซึ่งเราก็สู้ไม่ได้เหมือนเดิมแต่รอบนี้ออรีนมาจากไหนไม่รู้พยายามจะมาช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้อยู่ดีโดนจับตึงเอาไว้และเราก็โดนสังหาร
ในดินแดนรกร้างมืดมนที่เราสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป ชื่อความทรงจำมีเพียงแค่ประสาทสัมผัสทั่วไปเท่านั้นกำลังเดินอ้างว้างนี่คงเป็นความตายของหลากหลายคนในที่นี้และได้พบเจอกับตัวของคาราวาโจโกลิชโทราราที่โดนจับขังมาที่นี่ด้วยเขาเล่าเรื่องในระหว่างที่เราอยู่ในที่นี้เยอะมากๆเลยที่เขาได้เผชิญแต่เราจะได้วิญญาณเล่นร่อนตนหนึ่งเนี่ยช่วยเราให้สามารถเก็บรวบรวมความทรงจำที่หล่นหายไปมารวมกันและกลับมาเป็นตัวเราอีกครั้งซึ่งตัวของเราเนี่ยมันเป็นเพียงแค่วิญญาณถ้าเราเกิดจะกลับไปเราก็ต้องทำให้ร่างของเรากลับมามีชีวิตด้วยแต่ว่าร่างของเรามันตายไปแล้วเราเลยต้องไปจัดการกับสิ่งมีชีวิตปริศนาที่เกิดมาจากความวุ่นวายสับสนจากการปรากฏตัวของบัตซ่าที่โดนตั้งชื่อว่าเจ้าจอมเขมือบวิญญาณที่ออกมาอาละวาดในความผันผวนที่มิติความตายตรงนี้ซึ่งหลังจากที่เราจัดการกับเจ้าเขมือบวิญญาณได้สำเร็จพลังเหล่านั้นก็จะก่อเกิดเป็นพลังและชุบชีวิตเราขึ้นมาในที่สุดหลุดออกมาจากเดอะมิสได้แต่ตัวของโจโคเนี่ยไปขอให้เราปล่อยเขาด้วยแต่เราจะไม่ทำเหมือนลุงชาบางตัวนะและเราก็จะกลับมาได้พร้อมกับไอเดียในการโค่นบาตาซาเราจะใช้แผนเดียวกับบาตาซาในการเอาชนะเขาการปลอมตัวไอเดียก็คือเราจะลอบสังหารตัวของหัวหน้าใหญ่ของโมเดนแคสเซนอย่างอิบุรุและเข้าประชุมงานของพวกเราผู้จงรักภักดีโจโคให้แคสเมียช่วยปลอมตัวเราเป็นอิบุรุแทนและนำทัพพวกเขาเนี่ยไปต่อกรกับพวกเดอะฟอร์เองใช่ครับเราก็จะทำแบบเดียวกับที่บาตาซาทำใจเราก่อนหน้านี้และแน่นอนว่ามันได้ผลเราได้รวมกองทัพของโจโคไปตบกับพวกเดอะฟอร์ได้สำเร็จแถมตัวของบิดล็อกก็ให้ตัวมาติดตัวไว้ในการจัดการกับบาตาซาด้วยคุณผู้ชมรู้อะไรไหมครับดาบนี่มันโกงมากเลยแต่ทำไมล็อกเคยใช้แบบนี้ให้เราดูเลยนะไม่มีเหตุผลรองรับหรอก ในท้องนภาแห่งการเผชิญตัวก่อนพบวอร์อย่างบาตาซาเรากับออรินจะได้ร่วมมือกันจนเราชนะเขามาเนี่ยการเอาชนะบาตาซาคือการใช้ดาบของรีล็อกนี่เองใช่ซะที่ไหนละโถคือมันจะติดกันด้วยความสามารถของตัวเลือดด้วยมังกรและผู้หูเขาก็มีพลังมากพอที่จะเอาชนะบาตาซาได้ต่างหากและนั่นก็คือจุดจบของพระเจ้าองค์นี้ที่พลังเอไลน์มันต่างๆในเดือนต้นตัวของคาฟาทอริที่อยู่ตอนนั้นเป็นต้องรับเดไลน์มันเป็นจะเป็นความโยกมาตอนใส่พากับสะพานและสะพานที่ต่างๆต่อมาจบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาของผ่านรถไฟที่เราอาจจะนะตัวของพระเจ้าที่สำเร็จแต่ภัยพิบัติในอนาคตที่กำลังคืบคลานเข้ามาและคาฟาทอริที่กำลังโลดเลยนะเราจะรับมือกับสถานการณ์ที่ต่อไปได้อย่างไรไปติดตามต่อในเนื้อหารีวิวโบสีนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันในพาร์ทต่อไป